ลองจินตนาการดูนะครับเพื่อนสีผู้ฟัง แค่ไตรมาสเดียว ฟันกำไรสุทธิไป 1,508.30 ล้านบาทตัวเลขระดับนี้เอาจริงๆ ไม่ได้มาจากการเปิดตัวแอปพลิเคชันพลิกโลกอะไรเลยนะ หรือว่าไม่ได้มาจากการขายซอฟต์แวร์ AI ระดับ global ด้วยซ้ำแต่ว่ามันมาจากการขายสิ่งพื้นฐานที่สุด อย่างที่ดิน น้ำแล้วก็ไฟฟ้าครับ โห ใช่เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2569 ของ WHA ครับ น่าสนใจมากว่าเขาทำได้ยังไง ใช่ครับ ว่าทำไมบริษัทที่เริ่มต้นจากการทำนิคมอุตสาหกรรม ถึงถูกตลาดทุนขนานนามว่ากำลังอยู่ในยุคแบบร่างทอง แล้วก็กลายเป็นแม่เหล็กยักษ์ที่ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากทั่วโลกเข้ามาได้ วันนี้เราเลยจะมาชำแหละหัวข้อ WHA Q1/69 กำไร 1.5 พันล้านชำแหละ Hub EV Data Center และจุดรับแนวรับประกันหินกันครับ ค่ะ คือตัวเลข 1.5 พันล้านบาทในไตรมาสเดียวเนี่ยโอ้โห น่าสนใจมากๆนะคะ แต่ว่าแบบถ้าเราลองเจาะลงไปดูในโครงสร้างงบการเงินกันจริงๆเนี่ย สิ่งที่สำคัญกว่าขนาดของกำไรก็คือคุณภาพและที่มาของรายได้ค่ะ มันเปลี่ยนไปยังไงเหรอครับ คือภาพใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเผชิญอยู่กับปรากฏการณ์ China Plus One ใช่ไหมคะ ที่เกิดจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ใช่ครับ บริษัทยักษ์ใหญ่เขาก็เลยต้องหาแหล่งผลิตสำรองที่ปลอดภัย ถูกต้องค่ะ ซึ่งหลายคนก็มองว่านี่คือโชคชะตาที่เข้าข้างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชัดๆ แต่แบบโชคอย่างเดียวมันไม่สามารถอธิบายอัตรากำไรที่พุ่งสูงระดับนี้ได้หรอกนะคะ แปลว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในงบใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือการเปลี่ยนผ่านตัวเองจากแค่ผู้ให้เช่าพื้นที่ ไปเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีและพลังงานอย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะโห งั้นเรามาเริ่มแกะกลไกแรกกันเลยดีกว่าครับ ถ้าเราดูแผนธุรกิจปี 2569 ของเขาเนี่ย มีการตั้งเป้ารายได้รวมไว้สูงทะลุ 20,000 ล้านบาทเลยนะ ตัวเลขดุดดันมากค่ะ ใช่ครับ แล้วที่น่าตกใจคือแผนการลงทุน หรือว่า Capex เนี่ยเขาเตรียมอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปถึง 16,500 ล้านบาท เพื่อกระจายลงใน 5 ธุรกิจหลัก ทั้งนิคม โลจิสติกส์ สาธารณูปโภค พลังงาน ไปจนถึงธุรกิจดิจิทัลเลย ค่ะ กระจายความเสี่ยงได้ดีเลย แต่คำถามคือในสภาวะเศรษฐกิจโลกที่ดอกเบี้ยยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงแบบนี้ การอัดงบลงทุนก้อนมหาศาลระดับ 16,000 ล้านเนี่ย มันไม่กลายเป็นภาระหนักอึ้งแย่หรอครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะผมเห็นในข้อมูลว่าเขารักษาระดับหนี้สินสุทธิต่อทุน หรือ net debt to equity ไว้ต่ำกว่า 1.2 เท่าเสมอเลย เขาลงทุนหนักขนาดนี้โดยที่แบบหนี้ไม่บานปลายได้ยังไงครับ คือแบบนี้นะคะ กลไกที่ทำให้เขาขยายการลงทุนได้ดุดัน โดยที่เพดานหนี้ไม่พังเนี่ย มันคือความสามารถในการรีดไขมัน แล้วก็รักษาส่วนต่างกำไรค่ะ รีดไขมันยังไงครับ อธิบายเพิ่มนิดนึง ลองดูตัวเลขเป้าหมาย EBITDA margin หรืออัตรากำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีและค่าเสื่อมราคานะคะ เขาตั้งเป้าไว้สูงกว่า 45% เลย 45% โห ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้ในอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลเนี่ย ถือว่าสูงมากๆนะคะ วิธีการที่พวกเขาทำเอาจริงๆไม่ได้ซับซ้อนในเชิงแนวคิด แต่เขาลงมือทำจริงจังมาก เขาทำอะไรครับ ถึงดันมาจิ้นได้ขนาดนั้น นั่นก็คือการนำ AI transformation เข้ามาใช้ค่ะ ในรายงานระบุชัดเจนเลยว่ามีโปรเจกต์ AI กำลังรันอยู่ถึง 12 โครงการเลยนะคะ เดี๋ยวนะครับคำว่า AI ช่วงนี้ดับใครๆก็พูดถึงกันเต็มไปหมด มันมักจะถูกหยิบมาเป็นคีย์เวิร์ดสวยๆ เพื่อดึงดูดนักลงทุนเสมอหรือเปล่า เข้าใจเลยค่ะ หลายคนก็มองแบบนั้น คือในบริบทของการจัดการที่ดินและสาธารณูปโภคกว่า 88,900 ไร่เนี่ย AI พวกนี้มันเข้าไปทำงานยังไงถึงดันกำไรขึ้นมาได้จริงจังขนาดนั้นครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะคะ คือระบบ Solar Anomaly Detection ค่ะ Solar Anomaly มันคือระบบตรวจจับพวกแผงโซลาร์เซลล์เหรอครับ ใช่ค่ะ คือทาง WHA เขามีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กระจายอยู่เต็มพื้นที่นิคมเลยใช่ไหมคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าแผงเกิดความเสียหายหรือแค่แบบมีฝุ่นเกาะจนประสิทธิภาพตกก็จะเดินตรวจพบบางทีอาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเลยนะคะ ซึ่งนั่นคือพลังงานและเม็ดเงินที่สูญเสียไปฟรีๆทุกวันค่ะ จริงด้วยครับ พื้นที่ทั้งหลายหมื่นไร่จะเดินตรวจยังไงไหว นั่นล่ะค่ะ แต่พอใช้ AI ตรวจจับความผิดปกติ ร่วมกับพวกข้อมูลจากโดรนและเซ็นเซอร์ ระบบมันจะชี้เป้าได้ทันทีเลยว่าแผงไหนมีปัญหา แล้วส่งคนไปซ่อมได้ตรงจุดเป๊ะ
โหแบบนี้ก็ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยสิครับ ถูกต้องค่ะ กลไกแบบนี้อ้างอิงจาก global benchmark เลยนะคะว่าสามารถดัน margin ขององค์กรเพิ่มขึ้นได้ถึง 160 ถึง 280 basis point หรือประมาณ 1.6 ถึง 2.8% เลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ เพิ่มขึ้นเกือบ 3% บนฐานรายได้ระดับ 20,000 ล้านบาท โห ใช่ค่ะ ลองคิดดูสิคะว่ามันสร้างกระแสเงินสดกลับเข้ามามหาศาลขนาดไหน โดยที่แบบไม่ต้องจ้างพนักงานเดินตรวจเพิ่มแม้แต่คนเดียวเลย แบบนี้มันเขาสร้างป้อมปราการที่ขยายอาณาเขตให้เรื่อยๆ โดยที่เสบียงในคลังยังเต็มเปี่ยมเลยนะครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่เขามีกระสุนไปลงทุน 1.65 หมื่นล้านบาทได้ โดยไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินจนเกินตัว โอเค พออธิบายกลไกการทำงานของมันแบบเนี้ยผมเริ่มเห็นภาพเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่คีย์เวิร์ดหรูๆ แต่คือการลดต้นทุนระดับปฏิบัติการจริงๆ ใช่เลยค่ะ ทีนี้ระบบหลังบ้านมีประสิทธิภาพสูงก็เรื่องหนึ่งเนาะ แต่ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไร้ความหมาย เอาเป็นว่าเรามาดูฝั่งที่ทำเงินกันบ้างดีกว่าครับ ยินดีค่ะ ฝั่งรายได้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือข้อมูลยอดขายที่ดินในไตรมาส1 ปี 69 เนี่ยพุ่งไปถึง 951 ไร่เลยนะ จากนิคมอุตสาหกรรมทั้ง 17 แห่งในไทยและเวียดนาม เกือบ1,000 ไร่ในไตรมาสเดียว ใช่ครับ แล้วในเอกสารระบุว่าแรงขับเคลื่อนหลักคือคลัสเตอร์ยานยนต์ไฟฟ้าหรือกลุ่ม EV และพวกอิเล็กทรอนิกส์ที่มีค่ายใหญ่อย่าง BYD ฉางอานและก็ MG ค่ะ ค่าใหญ่ระดับโลกทั้งนั้นเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เอาจริงๆ ข่าวเศรษฐกิจทั่วโลกตอนนี้รายงานตรงกันเลยนะว่า ยอดขายรถยนต์ EV กำลังชะลอตัวขายรถก็หั่นราคากันดุเดือดมาก ใช่ฮะ สงครามราคาดุมาก การที่ WHA เทสทรัพยากรไปรองรับอุตสาหกรรม EV ที่กำลังเผชิญภาวะสงครามราคาแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยเหรอครับ เป็นข้อสังเกตที่สมเหตุสมผลมากเลยค่ะ ถ้านับเฉพาะยอดขายรถยนต์ปลายทางทั่วโลกเนี่ย การเติบโตมันชะลอตัวลงจริง อ้าว แล้วทำไมเขายังขยายพื้นที่ขายที่ดินได้ตั้งเยอะล่ะครับ ๆ คือกลไกที่เรากำลังพูดถึงในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของความต้องการซื้อรถยนต์ซะทีเดียว แต่เป็นเรื่องของการจัดระเบียบห่วงโซ่อุปทานโลกใหม่ หรือ supply chain relocation ค่ะ อ๋อ หมายถึงการย้ายฐานการผลิตใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ คือแม้ตลาดโลกจะชะลอตัว แต่ค่ายรถยนต์จากจีนเนี่ยถูกกำแพงภาษีจากทั้งสหรัฐและก็ยุโรปบีบเอาไว้ทำให้ไม่สามารถผลิตและส่งออกจากจีนได้โดยตรง เข้าใจแล้ว ก็คือโดนกีดกันทางการ ถูกต้องค่ะ พวกเขาเลยเจอไฟต์บังคับไงคะที่ต้องย้ายฐานการผลิตออกมาตั้งโรงงานในภูมิภาคที่เป็นกลางอย่างอาเซียนของเรา อือฮึ และเมื่อแบรนด์ใหญ่อย่าง BYD หรือฉางอันมาลงเสาเข็มที่นี่แล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือสิ่งที่เรียกว่าการสร้างคลัสเตอร์ค่ะ การสร้างคลัสเตอร์ที่ว่านี้มันคือการบังคับให้ซัพพลายเออร์ต้องตามมาใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ อารมณ์เหมือนพอค่ายรถที่เป็นลูกค้าเบอร์ใหญ่สุดย้ายมา คนทำเบาะคนทำสายไฟอะไรพวกเนี้ยก็ต้องย้ายมาตั้งโรงงานข้างๆกัน เหมือนใยแมงมุมเหนียวหนึบที่ดึงทุกคนเข้ามาอยู่ในสมาร์ทอีโคซิสเต็มเดียวกันเลย เป็นการเปรียบเทียบที่เป๊ะมากค่ะ แต่แบบเหตุผลลึกๆของมันจริงๆ คือคณิตศาสตร์ด้านโลจิสติกนะคะ คณิตศาสตร์ด้านโลจิสติกยังไงครับ คือรถยนต์ไฟฟ้า1คันเนี่ย โดยเฉพาะตัวแบตเตอรี่ มันมีน้ำหนักมาก แล้วก็ค่าขนส่งแพงมหาศาลเลยค่ะ จริงครับ แบตเตอรี่ลูกหนึ่งหนักเป็น100 กิโลเลย ใช่ไหมคะ ทีนี้การใช้ระบบ just in time หรือการผลิตแบบส่งชิ้นส่วนป้อนเข้าสายพานประกอบทันที โดยไม่ต้องมีโกดังเก็บของเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้ผลิตชิ้นส่วน ตั้งอยู่ห่างออกไปแบบไม่เกินรัศมีไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โหแบบนี้ก็คือบังคับไกลๆเลยสิว่าต้องมาอยู่ใกล้ๆกัน ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมยอดขายที่ดินถึงระเบิดขึ้นมา เพราะซัพพลายเออร์ผู้ผลิตแบตเตอรี่ ชิ้นส่วนย่อยต่างๆ หรือแม้แต่ผู้ผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือ PCB ที่ตอนนี้กำลังเป็นฮับใหญ่อยู่ที่นิคม ESIE 5 เนี่ย อือฮึ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นค่ะ นอกจากต้องมาซื้อหรือเช่าพื้นที่ติดกับลูกค้ารายใหญ่ของพวกเขา เข้าใจเลยครับ มันเป็นการสร้างคูเมืองป้องกันความเสี่ยง หรือ defensive mode ที่แข็งแกร่งมากจริงๆ ใช่ค่ะ เพราะเมื่อทั้งระบบนิเวศมันย้ายมาตั้งอยู่รวมกันแล้ว ต้นทุนในการจะรื้อถอนหรือย้ายหนีไปที่อื่น มันจะสูงจนแทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ลูกค้าก็จะผูกพันกับนิคมไปแบบยาวๆเลย แบบนี้แปลว่ายอดขายที่ดินกว่า 900 ไร่เนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบการได้ลูกค้ามาแล้วจบไป แต่เป็นการฝังรากลึกของทั้งระบบอุตสาหกรรมเลย ถูกต้องที่สุดค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับ มีประเด็นที่ผมสงสัยนิดนึง อ
อะไรหรอคะ คือธุรกิจขายที่ดินเนี่ยต่อให้คุณจะสร้างคลัสเตอร์ได้ใหญ่แค่ไหน ดึงคนมาได้เยอะแค่ไหน ขายที่ดินไปแล้วรับเงินโอนมาแล้วเนี่ยมันก็คือรายได้ครั้งเดียวหรือ one time revenue ถูกไหมครับ ใช่ค่ะ โดยธรรมชาติของการขายที่ดินก็คือรับเงินก้อนเดียวจบ แล้วที่ดินในมือมันก็ต้องลดลงเรื่อยๆ ถูกไหมครับ แล้วแบบนี้อะไรคือขุมทรัพย์ที่จะมาป้อนกระแสเงินสดให้บริษัทในระยะยาว แบบอีก 20-30 ปีข้างหน้าครับ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นไฮไลท์เป็นหัวใจสำคัญของรายงานฉบับนี้เลย และมันก็คือ S-curve ตัวใหม่ที่ตลาดทุนกำลังจับตาเป็นมันเลยค่ะ โอ้มันคืออะไรครับ นั่นคือการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ Data Center และ AI Computing ค่ะ Data Center แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับที่ดินนิคมล่ะครับ เกี่ยวเต็มๆเลยค่ะ ข้อมูลในรายงานระบุชัดเจนเลยว่า กลุ่มลูกค้าเทคคอมพานีที่เข้ามาตั้ง Data Center เนี่ยเขามีพฤติกรรมการบริโภคทรัพยากรที่ต่างจากโรงงานอุตสาหกรรมดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือจุดที่ผมอ่านเอกสารแล้วก็แบบทึ่งมากเลยนะ ใช่ไหมคะ ตัวเลขมันน่าตกใจมาก คือข้อมูลบอกว่า Data Center เนี่ยมีความต้องการใช้น้ำเพื่อระบายความร้อนของเซิร์ฟเวอร์มากกว่าโรงงานอุตสาหกรรมปกติถึง 12 ถึง 16 เท่าเลย โห ใช่ค่ะ 16 เท่าเลยนะคะ คือลองนึกภาพตามนะครับเพื่อนซี่เซิร์ฟเวอร์ AI ที่แบบรันข้อมูลมหาศาลตลอด 24 ชั่วโมงอะความร้อนมันจะมหาศาลขนาดไหน แล้วน้ำก็คือตัวระบายความร้อนที่คุ้มค่าที่สุด ถูกต้องค่ะ ขาดน้ำไม่ได้เลย แบบนี้ก็แปลว่า WHA ไม่ได้แค่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของที่ดิน ที่รอเก็บค่าส่วนกลางรายเดือนแบบเก่าแล้วสิครับ ฮะ แต่เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นเหมือนท่อออกซิเจน หรือแบบโครงสร้างพื้นฐานชีวิตที่ AI และ Data Center ขาดไม่ได้เลย คือคุณจะประมวลผล AI ได้ คุณต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เขาในระดับที่สูงกว่าเดิมเป็น 10 เท่าใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพกลไกชัดเจนมาก คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะคะ กลไกนี้แหละค่ะ ที่แปลงรายได้จากการขายที่ดินแค่100 รายครั้งเดียว ให้กลายเป็น recurring income หรือรายได้ประจำที่สม่ำเสมอและมหาศาลไปอีก 20-30 ปีเลย โหกินยาวเลยทีนี้ ใช่ค่ะ ลองวิเคราะห์ลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของสัญญาสาธารณูปโภค คือกลุ่ม Data Center เนี่ยเขาไม่สามารถยอมให้ไฟฟ้าตก หรือน้ำหล่อเย็นขาดช่วงได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยนะคะ แน่นอนครับ ถ้าระบบล่มนี่ความเสียหายประเมินค่าไม่ได้เลย นั่นแหละค่ะ ดังนั้นสัญญาการใช้น้ำและไฟฟ้านี้เนี่ยจึงมักจะถูกทำในรูปแบบที่เรียกว่า capacity charges ค่ะ เดี๋ยวนะครับ capacity charges นี่มันอารมณ์ประมาณไหนครับ เหมือนการจ่ายค่าเบี้ยประกัน หรือว่าการเหมาจ่ายเพื่อจองความจุไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าครับ ใกล้เคียงเลยค่ะ มันคือการที่ลูกค้าต้องจ่ายเงินเพื่อการันตีการสำรองทรัพยากรไว้ให้พวกเขาขั้นต่ำค่ะ อ๋อ คือจ่ายจองไว้ก่อนเลย เดือนนั้นพวกเขาจะรันเซิร์ฟเวอร์เต็มกำลังหรือไม่ก็ตามเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าสำรองนี้เพื่อล็อกทับทรัพยากรเอาไว้ ให้ชัวร์ว่ามีใช้แน่นอน โอ้ แบบนี้ก็สบายเลยสิครับ ใช่ค่ะ นี่คือกระแสเงินสดที่นิ่ง และคาดการได้แบบ 100% เลย มันเลยทำให้เป้าหมายยอดขายน้ำที่ทางบริษัทตั้งไว้ 170 ล้านลูกบาศก์เมตร กับเป้าหมายพลังงานสะอาดที่ 1,124 เมกะวัตต์ในปี 2569 เนี่ย มันไม่ใช่แค่การตั้งเป้าลอยๆ แบบลมๆแรงๆนะคะ แต่มันมีดีมานด์ที่ถูกล็อกไว้ด้วยสัญญาระยะยาวรออยู่แล้วค่ะ โอ้โห นี่แหละครับ คือกลไกของการทำเงินแบบโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่แท้จริง เห็นด้วยค่ะ พอฟังกลไกการเปลี่ยนที่ดินให้กลายเป็นตู้ผลิตกระแสเงินสดระยะยาวแบบนี้แล้วเนี่ย ผมเริ่มเข้าใจคำว่า ร่างทองที่ตลาดทุนใช้เรียกกันจริง ๆ แล้วครับ คู่ควรกับคำนี้จริงๆค่ะ แต่คำถามถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะสำหรับเพื่อนสีที่ติดตามตลาดทุนเนี่ย ค่ะ ว่ามาเลย คือเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น AI Cluster EV หรือท่อออกซิเจนของ Data Center มันสะท้อนเข้าไปในราคาหุ้นปัจจุบัน หรือว่าถูก price in ไปหมดหรือยังครับ เป็นคำถามคลาสสิกของนักลงทุนเลยค่ะ คือถ้าเรามากางหน้าปัดเทคนิคและการประเมินมูลค่าหรือ valuation กันแบบแฟร์ๆจากแหล่งข้อมูลเลยเนี่ยราคาตรงนี้ถือว่าถูกหรือแพงครับ เอาล่ะค่ะ ถ้าเราดูจากการประเมินมูลค่าในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ข้อมูลชี้ว่าค่า PE หรือ Price to Earnings Ratio ของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13.27 เท่าค่ะ 13.27 เท่าซึ่งถ้าเทียบกับระดับค่าเฉลี่ยของทั้งตลาดหุ้นไทยที่อยู่ราวๆ 16 เท่ากว่าๆเนี่ยถือว่ายังอยู่ในโซนที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ
อ๋อแปลว่ายังถูกกว่าตลาดโดยรวม ใช่ค่ะ ส่วนค่า PBV ที่สะท้อนราคาต่อมูลค่าทางบัญชี ก็อยู่แถวๆ 1.85 เท่าค่ะ เมื่อเทียบกับราคาหุ้นที่แกว่งตัวอยู่บริเวณ 4 บาท 60 สตางค์นะคะ แล้วนักวิเคราะห์เขามองยังไงกับตัวเลขพวกนี้ครับ สิ่งที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ประเมินก็คือ ตลาดเนี่ยยังคงให้ valuation บริษัทนี้ด้วยวิธีคิดแบบบริษัทขายที่ดินนิคมอุตสาหกรรมแบบเดิมอยู่เลยค่ะ หมายความว่านักลงทุนในตลาดยังมองไม่เห็นกลไกรายได้ประจำหรือ recurring income จากพวก data center ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อครู่หรือเปล่าครับ ถูกต้องค่ะ หรืออาจจะยังไม่ให้น้ำหนักกับมันมากพอค่ะ เข้าใจแล้วแบบนี้มันมีโอกาสที่ตลาดจะปรับมุมมองไหมครับ มีแน่นอนค่ะ นั่นคือเหตุผลที่มุมมองจากนักวิเคราะห์หรือ analyst sentiment ถึงคาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า re-rating ในอนาคตค่ะ re-rating คือการปรับมูลค่าใหม่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ re-rating คือการที่ตลาดตระหนักได้แล้วว่า โครงสร้างรายได้ของบริษัทเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นแนว tech infrastructure ที่มีรายได้ประจำมั่นคงมากขึ้นแล้วนะ พอตลาดเข้าใจจุดนี้ ตลาดก็จะยอมให้ค่า PE ที่สูงขึ้นกว่าเดิมในการประเมินมูลค่าค่ะทำให้เป้าหมายราคาหรือ target price จากสถาบันชั้นนำหลายแห่งเนี่ยขยับไปอยู่ในช่วง 4 บาท 52 สตางค์ถึง 5 บาทเลยค่ะ โห อัพไซด์เปิดกว้างเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก ทีนี้เรามาดูในมุมของกราฟเทคนิคกันบ้างครับ ในรายงานบอกว่ามีแนวรับประการหินอยู่ที่บริเวณ 4 บาท 20 สตางค์ถึง 4 บาท 30 สตางค์ ๆ ค่ะ แนวรับนี้สำคัญมาก โซนราคานี้มันมีความสำคัญยังไงในเชิงกลยุทธ์การซื้อขายครับทำไมในบทวิเคราะห์ถึงเรียกมันว่าประการหินเลยล่ะ คือโซน 4 บาท 20 ถึง 4 บาท 30 เนี่ย มันคือบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนหุ้น หรือสะสมวอลลุ่มจากฝั่งนักลงทุนสถาบันแล้วรายใหญ่ค่อนข้างหนาแน่นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ อ๋อ เหมือนเป็นฐานคอนกรีตเสริมเหล็กที่พวกสถาบันช่วยกันเทปูนปูพื้นเอาไว้ เปรียบเทียบซะเห็นภาพเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ในทางเทคนิคเนี่ยเมื่อราคาย่อตัวลงมาถึงจุดที่คนกลุ่มใหญ่มองว่าเป็นราคาฐาน ต้นทุนของพวกเขาอยู่ที่นี่ แรงซื้อก็จะกลับมาพยุงราคาเอาไว้ค่ะ ทำให้มันทำหน้าที่เป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง ความเสี่ยงขาลงก็เลยจำกัดใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยมีด่านสำคัญหรือแนวต้านอยู่ที่ 4 บาท 76 สตางค์ค่ะ ซึ่งถ้าแรงซื้อมีมากพอที่จะทะลวงผ่านไปได้ ก็จะเป็นการเปิดช่องว่างหรือเปิดอัพไซด์ไปสู่เป้าหมายทางจิตวิทยาถัดไปที่ 5 บาทท้วนเลยค่ะ แต่เราพูดกันตรงๆนะครับ ไม่ว่าพื้นฐานจะดูดีแค่ไหน หรือกราฟเทคนิคจะมีแนวรับหนาเติบเป็นประการหินขนาดไหนเนี่ย มันก็คือการคาดการณ์จากข้อมูลในอดีตและปัจจุบัน ความเสี่ยงที่อาจจะมาทลายประการหินนี่คืออะไรครับ เราคงไม่ควรมองโลกในแง่ดีฝ่ายเดียวนะ แน่นอนค่ะ การวิเคราะห์การลงทุนต้องมองให้รอบด้านเสมอค่ะ งั้นความเสี่ยงหลักๆ ที่เราต้องจับตาคืออะไรบ้างครับ ความเสี่ยงแรกเลยนะคะ คือปัจจัยมหาภาคหรือ Fund Flow กระแสเงินลงทุนต่างชาติค่ะ เรื่องนี้ก็คุมไม่ได้ด้วย ใช่ค่ะ หากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลกที่ทำให้ฟันโฟลไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงในภูมิภาคนี้อย่างฉับพลันเนี่ย ต่อให้แนวรับทางเทคนิคจะแข็งแค่ไหนก็อาจจะรับไม่อยู่นะคะ จริงครับ เวลาน้ำป่ามาเขื่อนก็อ้ำไม่อยู่ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ มีค่ะ ความเสี่ยงที่ 2 คือ ความสำเร็จในการบริหารสภาพคล่องผ่านการสปินออฟธุรกิจหรือการขายสินทรัพย์เข้ากองทรัสต์หรือพวกกองรีสอะค่ะ อ๋อ เรื่องการหมุนเงินลงทุน ใช่ค่ะ คือแผน Capex 16,000 ล้านบาทเนี่ยจะราบรื่นได้ บริษัทต้องสามารถนำสินทรัพย์ที่มีอยู่ ไปแปลงเป็นกระแสเงินสดก้อนใหม่ผ่านกองรีสได้ตามเป้าหมายด้วยนะคะ แปลว่าถ้าบรรยากาศตลาดไม่ดี คนไม่ยอมซื้อกองรีส การหมุนเงินก็อาจจะสะดุดได้ ถูกต้องเลยค่ะ หากสภาพตลาดทุนไม่เอื้ออำนวยให้ระดมทุน กลไกการหมุนเงินนี้ก็อาจจะสะดุดได้เช่นกันค่ะ ชัดเจนเลยครับ นี่คือสิ่งเตือนใจว่า อย่าเพิ่งไปหลงไหลในสตอรี่ที่สวยหรู จนลืมประเมินสภาพแวดล้อมโดยรวมของตลาดนะครับ ใช่ค่ะ ทุกการเติบโตระดับร่างทอง ย่อมมาพร้อมกับความท้าทายในการรักษาสมดุลทางการเงินเสมอค่ะ เอาละครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะปิดการเจาะลึกงบ Q1/69 ในวันนี้ คุณมีข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากไว้ให้คนฟังได้นำไปคิดต่อยอดบ้างไหมครับ สิ่งที่อยากฝากไว้เป็นข้อสังเกตทิ้งท้ายเลยนะคะ คือแบบในยุคที่โลกกำลังแบ่งขั้วอำนาจชัดเจน แล้วก็การย้ายฐานการผลิตกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนี่ย มูลค่าที่แท้จริงของโครงสร้างพื้นฐาน อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวที่ดินผืนนั้นๆอีกต่อไปแล้วค่ะ อ้าว แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะครับ แต่มันคือนิเวศดิจิทัลและพลังงานสะอาดที่ถูกสร้างครอบเอาไว้บนผืนดินนั้นต่างหากค่ะ ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าใครคือผู้ชนะในระยะยาว โห ลึกซึ้งมากครับ ลองนำตรอบความคิดเรื่องระบบนิเวศแบบนี้ ไปปรับใช้เวลาวิเคราะห์บริษัทอื่นๆ ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันดูนะคะว่า
แบบสิ่งที่บริษัทนั้นๆมีอยู่ เป็นแค่พื้นที่ว่างเปล่า หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ลูกค้าขายไม่ได้กันแน่ เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีคิดในการมองหุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมไปเลยนะครับเนี่ยคือมูลค่าไม่ได้อยู่ที่ดิน แต่อยู่ที่โครงข่ายดิจิทัลและพลังงานที่พันธนาการลูกค้าเอาไว้ต่างหาก ใช่เลยค่ะ ฝากไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ ครับผมสำหรับการเจาะลึกในวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย ขอขอบคุณยอดซุปเปอร์แตงส์และค่ากาแฟรสธรรมชาติทุกแก้วที่ส่งกันเข้ามา ซึ่งเป็นพลังงานสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเรา ให้มีแรงผลิตผลงานการวิเคราะห์ดีๆ ลึกๆ แบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ ใช่ค่ะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ต่อด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้สร้างสรรค์สังคมของคนรักการลงทุน หรือที่เราเรียกกันว่าสังคมมดงานร่างทอง ให้เติบโตไปด้วยกันครับ และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนซีคนไหน ที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้การงบชำแหละหน้าปัดเทคนิคหุ้นในพอร์ตแบบนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาได้เลยครับ ทีมงาน AI ของเราพร้อมจัดข้อมูลแบบกริบๆมาให้ในการวิเคราะห์เจาะลึกครั้งถัดไปแน่นอนครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ